ในบ้านนี้ด้วยนะครับแล้วก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนครับส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกท่านกำลังในบ้านนี้ด้วยนะครับแล้วก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนครับส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกท่านกำลังในรายละเอียดบวกกับรายกิจบวกกับรายขอบวกกับรายราชการยาวก็เป็นค่าที่อายุเข้ามาในลักษณะเดียวกันที่จะทำให้พี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายได้มีความตัดสินใจของอำเภอบ้านหมี่ด้วยก่อนอื่นต้องขอบคุณครับโดยเฉพาะงานของบ้านหมี่และต้องแข่งขันเรือยาวที่ในวันที่20 และ 21 นี้ก็จะเป็นงานที่ยิ่งใหญ่วันนี้คืองานเปิดงานที่ใหญ่ก็เก็บกระโปรงโอ้มาขายไก่เนาะคนมันมีเทียบอะไรกันเนี่ยคะกลุ่มเล็ก60กับกลุ่มใหญ่100นึงจ้าแยกไปยำเลยยำไปเลยนะครับมาตอนวันนั้นมาเอาอันนี้ไปโอ้เสียแจกเลยนะ100เยอะกลับมาใหม่มันหอมไหมเนี่ยหอมอะไรเดียวจัดให้คุ้มๆเลยหอยนำลมบำรุงกำลังครับบำรุงกำลังเก็บกระถินข้างบ้านมาด้วยนี่หอยนางรมบำรุงกำลังอ่อนเปี้ยเพียเสียกำลังนี่แซ่บกรอบแต่กรอบไอ้นี่เครื่องน่าจะเป็นปลาทอว่ารางวัลพิเศษอย่างเดียวลงเลยคำว่ารางวัลพิเศษอย่างเดียวนะคุณพี่จ๋าร
เราซื้อหมดนี่ใช้เงินเท่าไหร่นะนะเดี๋ยวซื้อพริกของพี่ที่บ้านทรายนี่ก่อนอันนี้พริกหนุ่มด้วยพริกแก่ถุงเท่าไหร่ถุงละ10 บาทอันนี้เท่าไหร่นะ10 บาท10 บาทนี่พี่ขายถึงกี่โมงเนี่ยเดี๋ยวก็เจ็บแล้วโอ้คิดว่าถึงเย็นวันที่ร้อยตรีทรงพลปั้นเกล้าท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีตลอดจนแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับด้วยอำเภอบ้านหมี่ผมนายณภัส เอ็ม อ่อนพร้อมหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตลอดจนคณะกรรมการกิ่งกาชาติอำเภอบ้านหมี่และพี่น้องประชาชนได้กำหนดจัดงานประเพณีแข่งขันเรือยาวและเทศกาลของดีบ้านหมี่ประจำปี 2567 ขึ้นมีขึ้นในระหว่างวันที่ 12 กรกฎาคมถึงวันที่ 21 กรกฎาคมในงานมีกิจกรรมตั้งแต่เดินแบบผ้าไทยปัดไทยให้สนุกหรือผ้าไทยการกุศลที่ได้ดำเนินการไปเมื่อสักครู่เรียบร้อยแล้วตลอดจนในงานตั้งแต่วันที่ 12 ถึง 21 ยังมีการประกวดสาวงามบ้านหมี่ประกวดร้องเพลงกำนันผู้ใหญ่บ้านการแข่งขันเรือยาวตลอดจนการแสดงของชาติพันธุ์การออกร้านมัทฉากาชาติและมีการจำหน่ายสินค้าโอท็อปตลอดจนของดีบ้านหมี่โดยมีวัตถุประสงค์เพื่ออนุรักษ์